สวัสดีค่ะนิยาพานะคะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะคะตอนแรก EP นี้ทำภาพเสร็จไปตั้งนานแล้วนะคะแต่ยาอยากเปลี่ยนชุดคุณทิพย์ระดาใหม่ก็เลยเริ่มต้นทำใหม่หมดเลยค่ะคิดว่าจะทำ EP นี้ไม่ทันซะแล้วแต่ทันค่ะทุกคนเย่เหมือนเช่นเคยค่ะทุกคนนิยายเรื่องนี้อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ไม่สามารถอ่านลง YouTube ได้นะคะแต่สามารถไปตามอ่านฉากฟินๆจิกหมอนได้ที่ Fiction Loft ค่ะนิยายเรื่องรินละมุนอุ่นใจทิพย์ตอนกาแฟทางธุรกิจ25นาทีเวลาบ่าย2:35นาทีทิพดาฟิสรอยลงมาที่เล้าชั้นล่างของโรงแรมฟิสรอยไม่ใช่เพราะนัดกาแฟตอนบ่าย3เธอไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้รีบไม่ได้อยากตรวจดูว่าโต๊ะมุมในสุดไม่ใกล้ลินลี่ถูกจัดไว้เรียบร้อยจริงหรือไม่เธอเพียงลงมาตรวจมาตรฐานพื้นที่ให้บริการเครื่องดื่มช่วงบ่ายตามหน้าที่ผู้ดูแลกิจการโรงแรมนั่นคือคำอธิบายอย่างเป็นทางการถึงแม้เลขาจะรู้ดีว่าคุณทิพดาไม่เคยลงมาตรวจเล้านี้ก่อนนัดกาแฟกับใครล่วงหน้าถึง25นาทีมาก่อนในชีวิตเล้านี้ของโรงแรมฟิตร้อยสวยสงบอย่างที่ควรจะเป็นพื้นหินอ่อนสีครีมสะท้อนแสงนุ่มจากโคมไฟระยะโซฟาหนังสีเบจเรียงตัวเป็นสัดส่วนโต๊ะกระจกมีแจกันดอกไม้เล็กๆวางอยู่ทุกโต๊ะกลิ่นชาเอิญเกนอ่อนๆลอยปนกับกลิ่นกาแฟบดสดด้านนอกเป็นกระจกสูงมองเห็นสวนแนวตั้งของโรงแรมที่มีน้ำตกเล็กๆไหลลงมาอย่างสุภาพราวกับน้ำเองก็รู้ว่าที่นี่ไม่ควรเสียงดังเกินไปทิพดาหยุดหน้าโต๊ะมุมในสุดบนโต๊ะมีแจกันคาโมไมล์เล็กๆ1 ใบดีไม่ใกล้ลิลลี่ดีแสงไม่แรงเกินไปดีตำแหน่งนั่งหันจากทางเดินหลักมีความเป็นส่วนตัวพอสมควรแต่ไม่ดูเหมือนเป็นนัดส่วนตัวดีมากเธอมองโต๊ะนั้นอยู่3 วินาทีเจกันตรงนั้นเอียงพนักงานเสิร์ฟที่ยืนอยู่ใกล้ๆรีบขยับแจกันทันทีค่ะคุณทิพย์ระดาไม่ต้องตื่นเต้นค่ะฉันแค่ตรวจพื้นที่ค่ะพนักงานตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามไม่ให้ฟังเหมือนว่าเธอไม่เชื่อเลยสักนิดทิพดานั่งลงวางกระเป๋าหนังสีครีมไว้ข้างตัววางแฟ้มบางๆบนโต๊ะแฟ้มนั้นมีเอกสารหัวข้อแนวทางการปรับภาพลักษณ์ดอกไม้ภายในโรงแรมฟิสรอย3 หน้าไม่มากไม่เกินจำเป็นและไม่ใช่ข้ออ้างแน่นอนไม่ใช่ข้ออ้างเลยเธอเปิดแฟ้มพลิกหน้าแรกอย่างสงบแต่สายตากลับเหลือบไปที่นาฬิกาข้อมือบ่าย2:42ยังเหลือ18นาทีฉันไม่ได้รอฉันแค่ตรวจเวลาบ่าย2:47ยังเหลือ13นาทีบ่าย2:52ยังเหลือ8นาทีบ่าย2:57ยังเหลือ3นาทีและตอนบ่าย2:59ประตูหมุนหน้าโรงแรมก็เปิดออกรินลดาเดินเข้ามาวันนี้เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนพับแขนกับกระโปรงผ้าลินินสีขาวครีมผมยาวสีน้ำตาลเข้มถูกรวบหลวมๆมีปลอยผมตกค้างแก้มเหมือนเดิมมือหนึ่งถือถุงผ้าสีเขียวอ่อนอีกมือถือแฟ้มเล็กๆลายดอกคาโมไมล์เธอเดินผ่านล็อบบี้ด้วยท่าทางสบายๆไม่รีบไม่เกรงไม่เหมือนคนที่กำลังมาพบผู้หญิงที่ทั้งโรงแรมเกรงใจก่อนจะหยุดกลางทางเพราะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งทำตุ๊กตากระต่ายตกรินลดาก้มลงเก็บตุ๊กตาให้ทันทีปัดฝุ่นเบาๆแล้วยื่นคืนเด็กหญิงยิ้มกว้างแม่ของเด็กกรีบขอบคุณรินลดายิ้มตอบพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เด็กหัวเราะแล้วค่อยเดินต่อมาทางเล้าทิพดามองเหตุการณ์ทั้งหมดจากโต๊ะมุมในสุดสีหน้านิ่งมากแต่เธอปิดแฟ้มลงโดยไม่รู้ตัวรินลดาเดินมาถึงโต๊ะตอนบ่าย3พอดีจนเหมือนเธอตั้งใจท้าทายคำว่าอย่าสายของทิพดาด้วยความแม่นยำแบบสดใสสวัสดีค่ะคุณทิพย์ทิพดามองนาฬิกาตรงเวลารินลดายิ้มรินตั้งใจมากค่ะกลัวกาแฟทางธุรกิจ25นาทีถูกตัดเหลือ20นาทีถ้าคุณสายฉันก็ต้องตัดเวลาโหจริงจังมากเวลาคือทรัพยากรค่ะแล้วคุณลงมาก่อนกี่นาทีคะที่พรานิงรินลดายิ้มกว้างขึ้นรินถามเฉยๆค่ะไม่ได้แซว
ฉันลงมาตรวจพื้นที่ค่ะ ตรวจพื้นที่ และตรวจมาตรฐานการให้บริการค่ะ มาตรฐานสำคัญมาก โดยเฉพาะโต๊ะที่ไม่ใกล้ลิลลี่ พนักงานเสิร์ฟที่กำลังวางแก้วน้ำแทบทำถาดหลุดมือทิพดาหันไปมอง พนักงานรีบยืดหลังตรงรินดายกมือขึ้นนิดหนึ่ง ขอโทษค่ะ รินทำให้ทีมงานเกือบเสียมาตรฐานถือถาด ทิพดาถอนหายใจเบามาก นั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ รินลดานั่งลงตรงข้าม วางถุงผ้าไว้ข้างเก้าอี้ แล้วมองแจกันคาโมไมล์บนโต๊ะ ดวงตาเธอ สว่างขึ้น วางคาโมไมล์ด้วยเหรอคะ ทิพดาเปิดแฟ้มทันที เพื่อทดสอบลักษณะดอกไม้ภายในเล้าค่ะ ไม่ใช่พวกคุณชอบ รินยังไม่ได้พูดเลยค่ะ ว่ารินชอบ สีหน้าคุณพูด รินลดายิ้ม คุณอ่านสีหน้าคนเก่งขึ้นนะคะ ฉันอ่านคนเก่งอยู่แล้ว แปลว่ารินไม่ยากเกินไป คุณพูดมากเกินไป ไม่ต้องอ่านก็ได้ยิน รินลดาหัวเราะออกมาเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นทำให้พนักงานเซิร์ฟที่ยืนรอเมนูอยู่ ใกล้ๆ หันมามองอย่างลืมตัว ก่อนรีบก้มหน้าลงทันที เมื่อเห็นสายตาของทิพรดา รินลดาเปิดเมนู คุณทิพย์ดื่มน้ำอะไรคะ กาแฟด รินลดาปิดเมนูทันที ำไม่อนุมัติค่ะ อะไรนะ ไม่อนุมัติค่ะ คุณดื่มกาแฟดำเหมือนมันเป็นภารกิจประจำชาติ ให้รินเดานะคะ ถ้าสั่งแก้วนี้อีกก็น่าจะแก้วที่ 5 แล้ว คุณรู้ได้ไง สีหน้าคุณบอกค่ะ นั่นมันคำพูดฉันค่ะ แต่ดื่มอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวร่างกายจะเครียดเกินไป ฉันไม่ได้เครียด ร่างกายเครียดค่ะ ทิพรดานิ่ง นั่นไม่เกี่ยวกับหัวข้อประชุม เกี่ยวค่ะ เพราะถ้าร่างกายคุณเครียด คุณจะมองดอกลิลลี่แรงขึ้น 10%พนักงานจะเครียด ดอกไม้จะเครียด โรงแรมจะเครียด พนักงานเสิร์ฟก้มหน้าลงอีกครั้ง คราวนี้ไหล่สั่นนิดๆ ทิพาดามองรินลดา คุณคิดจะสั่งเครื่องดื่มแทนฉัน ไม่ได้คิดค่ะ จะทำเลย คุณลิลดา มัทฉะร้อนไหมคะ รินลดาหันไปทางพนักงาน แล้วก็ชาคาโมไมล์น้ำผึ้งอุ่นๆ1 แก้วค่ะ พนักงานชะงัก มองทิพรดาเหมือนขออนุญาตมีชีวิตต่อ ทิพรดามองรินลดา รินลดายิ้มกลับ เพื่อทดสอบลักษณะเครื่องดื่มภายในเล้าส์ค่ะ เงียบไป1 วินาที ทิพรดาหันไปทางพนักงาน ตามนั้น พนักงานแทบถอนหายใจด้วยความโล่งอก ค่ะคุณทิพลดา รินลดายิ้มเหมือนชนะ ทิพรดาเห็น อย่าทำหน้าแบบนั้น แบบไหนคะ แบบที่รองเท้าแตะของคุณได้รับชัยชนะ2 ครั้ง ไม่ใช่รองเท้าแตะค่ะคราวนี้คาโมไมล์ชนะ ฉันไม่ควรนัดคุณมาที่นี่ แต่นัดมาแล้ว ในฐานะงาน ค่ะ ในฐานะงานที่มีมัทฉะร้อนด้วย ทิพรดาเปิดแฟ้มหน้าแรก เข้าเรื่องเลยค่ะ เรามีเวลาไม่มาก รินดานั่งตัวตรงทันที เธอหยิบแฟ้มบางๆ ลายดอกคาโมไมล์ออกมา ทำหน้าเหมือนนักเรียนตั้งใจเกินไป จนทิพรดารู้ว่าเธอกำลังแกล้ง ผู้หญิงคนนี้หน้าหมันเคี้ยวที่สุด ถ้ารู้จักกันมากกว่านี้จะตีให้ร้องเลย เธอคิดในใจ และนั่นอาจจะเป็นเป้าหมายของเธอจริง คุณรินลดา คะ ขอบคุณที่ช่วยเรื่องแบ็คดรอปเมื่อวาน ค่ะ ยินดีค่ะ ๆ ทิพดาพูดต่อ ต่อค่ะ ภาพลักษณ์ดอกไม้ในห้องพักและพื้นที่ส่วนกลางของโรงแรม ค่ะ โรงแรมฟิตลอยต้องคงความหรู สงบ และมีมาตรฐาน แต่ไม่ควรแข็งเกินไป รินดาพยักหน้า เห็นด้วยค่ะ ตอนนี้บางมุมของโรงแรมดูเหมือนถ้าแขกจามเสียงดัง ดอกไม้จะถือใบลาออก ทิพดาหยุดพูด ฉันบันทึกประโยคนี้ ลงในรายงานไม่ได้ รินไม่ได้จะให้บันทึกค่ะ แค่แปลเป็นภาษาดอกไม้ แปลว่าลดดอกไม้ที่มีกลิ่นแรง ลดความสูงของเจกันบางจุด เพิ่มดอกไม้กลิ่นอ่อนกับใบเขียวที่ทำให้รู้สึกพักสายตา แล้วก็ควรมีความไม่สมบูรณ์แบบนิดนึงค่ะ ทิพดาหรีตา ความไม่สมบูรณ์แบบค่ะ โรงแรมของคุณสวยมาก แต่บางที สวยจนแขกกลัวทำอะไรผิด ดอกไม้ช่วยให้พื้นที่หายใจได้ ถ้ามันเป๊ะเกินไป มันจะกลายเป็นอีกอย่างที่ทำให้คนเกรง ทิพดาเงียบลง รินดาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังกว่าปกติ ความหรูไม่จำเป็นต้องทำให้คนตัวเล็กลงนะคะ มันควรทำให้เขารู้สึกว่าได้รับการดูแล
ประโยคนั้นวางลงบนโต๊ะอย่างนุ่มมากแต่หนักพอให้ทิพดามองเธอใหม่รินลดาไม่ได้แค่พูดเล่นไม่ได้แค่สดใสไม่ได้แค่จัดดอกไม้สวยเธอเข้าใจพื้นที่เข้าใจคนที่เดินเข้ามาในพื้นที่และเข้าใจว่าโรงแรมไม่ควรเป็นแค่สถานที่ที่บอกว่าเรามีอำนาจแต่ควรเป็นสถานที่ที่บอกว่าคุณพักได้ทิพดาก้มมองแฟ้มตรงหน้าเธอขีดเส้นใต้คำว่าความอบอุ่นในความรู้พูดต่อค่ะรินลดายิ้มเล็กคุณจดด้วยเหรอคะ ฉันจดเฉพาะเรื่องมีประโยชน์ แปลว่ารินมีประโยชน์ ความคิดเห็นคุณมีประโยชน์ก็ยังดีค่ะ ใกล้เคียงกัน เครื่องดื่มมาเสิร์ฟมัทฉะร้อนถูกวางตรงหน้าทิพดาชาคาโมไมล์น้ำผึ้งวางตรงหน้ารินลดามองมัทฉะร้อนด้วยความพอใจลองชิมค่ะทิพดามองแก้วมัทฉะร้อนเหมือนมองคู่เจรจาที่เธอไม่ไว้ใจฉันไม่ชอบอะไรที่ไม่ใช่กาแฟคุณลองแบบไม่ตั้งอคติได้ไหมคะฉันไม่ได้ตั้งอคติกับเครื่องดื่มสีหน้าคุณตั้งไปแล้วค่ะทิพดายกแก้วขึ้นจิบหนึ่งคำเงียบรินลดาโน้มตัวนิดหนึ่งเป็นยังไงคะใช้ได้แปลว่าอร่อยแปลว่าใช้ได้ค่ะใช้ได้แบบอร่อยทิพดาวางแก้วลงคุณมีนิสัยแปลคำพูดฉันเข้าข้างตัวเองใช่ค่ะชีวิตจะสดใสขึ้นเยอะเลยคุณใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดรินลดาหยุดไปครู่หนึ่งรอยยิ้มยังอยู่แต่เบาลงไม่ตลอดค่ะบางวันก็สดใสไม่ไหวเหมือนกันคำตอบนั้นทำให้บรรยากาศนิ่งลงเล็กน้อยทิพดามองเธอรินลดาก้มมองชาคาโมไมล์ในแก้วหมุนแก้วเบาๆด้วยปลายนิ้วแต่ถ้าวันไหนพอเลือกได้รินก็เลือกให้มันเบาขึ้นนิดนึงค่ะอย่างน้อยก็ไม่ให้ทั้งวันหนักเท่าที่มันอยากหนักน้ำเสียงของรินดายังสบายๆแต่มีรอยของบางสิ่งซ่อนอยู่ไม่ลึกจนทำให้บทสนทนาหนักแต่พอให้ทิพดารู้ว่าความสดใสตรงหน้าไม่ใช่ความไร้เดียงสามันเป็นการตัดสินใจผู้หญิงคนนี้เลือกจะสว่างไม่ใช่เพราะไม่รู้จักความมืดแต่เพราะรู้จักมันดีพอจะไม่ยอมให้มันเป็นเจ้าของทั้งชีวิตทิพดาเงียบไปนานกว่าปกติแล้วพูดขึ้นเสียงเรียบนั่นเป็นความคิดที่ดีรินลดาเงยหน้าดวงตาเป็นประกายทันทีคุณชมรินเหรอคะฉันประเมินวิธีคิดก็ชมอยู่ดีค่ะอย่าแปลเกินค่ะแต่รินจะเก็บไว้ในใจในหมวดคำชมทิพดาไม่ตอบแต่คราวนี้ไม่ได้ปฏิเสธทันทีรินลดายิ้มอ่อนลงเหมือนรู้ว่าแค่นี้ก็พอแล้วหัวข้อถัดไปเริ่มขึ้นพูดเรื่องดอกไม้ในห้องสวีทดอกไม้สำหรับแขกระยะยาวดอกไม้สำหรับห้องเพนท์เฮาส์พอถึงคำว่าเพนท์เฮาส์ทิพดาหยุดปลายปากกานิดหนึ่งคุณจัดดอกไม้ให้เพนท์เฮาส์ของเชอกับตาบ่อยรินลดายิ้มค่อนข้างบ่อยค่ะเชอเป็นคนสั่งส่วนใหญ่ค่ะแต่บางครั้งคุณหมอตาแค่แอบสั่งให้คุณเชอเหมือนกันทิพดาเงยหน้าขึ้นตาสั่งให้เชอค่ะทำไมฉันไม่เคยรู้เรื่องนั้นรินลดากะพริบตาคุณทิพย์คะเรื่องคุณรักสั่งดอกไม้ให้กันไม่จำเป็นต้องรายงานผู้ปกครองนะคะทิพดานิ่งรินลดายกแก้วชาขึ้นบังรอยยิ้มรินพูดด้วยความเคารพค่ะคุณสนิทกับเชอมากพอจะรู้เรื่องนี้พอสมควรค่ะแต่ฉันก็สนิทกับหลานของฉันทำไมเชอไม่บอกเรื่องคุณกับฉันเธอหลุดและเพิ่งรู้ตัวว่าหลุดแบบไม่น่าให้อภัยเธอรีบหาเหตุผลอะไรสักอย่างกลบเกลื่อนทันทีฉันหมายถึงสั่งดอกไม้ขึ้นเพนท์เฮาส์มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของครอบครัวน่าจะบอกกันบ้างอ๋อค่ะพื้นที่ส่วนตัวรินลดายิ้มกว้างเธอไม่ได้พูดอะไรให้อีกฝ่ายต้องเสียฟอร์มไปมากกว่านี้คุณเชอเป็นลูกค้าประจำแล้วก็เป็นคนเลือกดอกไม้ละเอียดมากละเอียดเหมือนใครบางคนค่ะรินลดายิ้มเหมือนคุณทิพย์นิดนึงแต่คุณเชอละเอียดแบบกลัวคนรับจะรู้สึกผิดส่วนคุณทิพย์ละเอียดแบบกลัวโรงแรมจะรู้สึกผิดพนักงานที่เดินผ่านถือถาดชะงักไปหนึ่งจังหวะทิพดาหันไปมองพนักงานรีบเดินต่อทันทีคุณรินรัตดาอุ๊ยค่ะขอโทษค่ะเปรียบเทียบแรงไปนิดไม่ใช่นิดค่ะแรงพอสมควรทิพดาอยากจะดุแต่แทนที่จะดุเธอกลับถามว่าแล้วตาสั่งดอกไม้แบบไหนให้เชอ
รินลดาเงียบไปครู่หนึ่ง คราวนี้เธอไม่ได้ยิ้มล้อ โทนขาวกับเขียวค่ะ บางครั้งมีดอกไม้สีฟ้าอ่อนนิดๆ คุณหมอตาตาบอกว่า คุณเชอร์อยู่กับเรื่องหนักๆ ของฟิสลอยโกมาทั้งวัน เวลากลับห้อง อยากให้เห็นอะไร ไม่ต้องตัดสินใจ ไม่ต้องรับผิดชอบ แค่สวยเฉยๆก็พอ ที่พราเงียบคำพูดนั้นเหมือนเปิดประตูเล็กๆ ให้เห็นชีวิตอีกด้านของเชอกับตาตา เชอในฐานะผู้บริหารฟิสลอยโกลดเชอที่ต้องตัดสินใจเรื่องคนจำนวนมาก เชอที่เคยเปราะบาง จนเธอต้องคอยประคอง วันนี้มีตาตาอยู่ข้างๆ มีคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ เชอควรหยุดเป็นผู้บริหาร แล้วกลับมาเป็นแค่เชอที่พระดาหลุบตาลง ตาตาโตขึ้นมาก รินลดาพยักหน้าเบา คุณหมอตาตาอบอุ่นมากค่ะ แต่เป็นความอบอุ่นแบบเงียบๆ เหมือนคนที่เคยหนาวมาก่อน เลยรู้ว่าผ้าห่มควรวางตรงไหน ๆ ที่พระดามองรินลดา ประโยคของเธอสวยเกินกว่า จะเป็นแค่คนขายดอกไม้ หรือบางที คนขายดอกไม้อาจต้องเข้าใจหัวใจคนมากกว่าที่คิด คุณพูดเหมือนเป็นนักเขียน ที่พระดาเอ่ย รินลดาหัวเราะ ไม่ค่ะ รินแค่เป็นไลฟ์โค้ช ล้อเล่นค่ะ รินแค่ขายดอกไม้ แล้วเจอลูกค้าคิดถึงกันบ่อยๆ แล้วคุณล่ะ คำถามหลุดออกไปก่อน ที่พระดาจะทันคิด รินลดาหยุด รินทำไมคะ ที่พระดานิ่งไป1 วินาที ก่อนจะปรับน้ำเสียงให้เป็นงานมากที่สุด คุณเข้าใจความรู้สึกคนอื่นมากขนาดนี้ แล้วตัวคุณเองใช้ดอกไม้แบบไหน รินลดามองเธอ คราวนี้ยิ้มช้าลง ของรินเหรอคะค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อน รินคงชอบทานตะวันค่ะ สดใสค่ะ สดใส แบบอยากให้ทุกคนเห็นว่าเป็นอะไร ที่พระดาฟังเงียบ แล้วตอนนี้ ๆ รินลดาก้มมองคาโมไมล์ในแจกันบนโต๊ะ ตอนนี้อาจจะเป็นคาโมไมล์ค่ะ ไม่ได้สว่างที่สุด แต่ทำให้รู้สึกว่าหักได้ ที่พระดาไม่พูดอะไร เธอแค่ขีดบางอย่างลงบนเอกสาร รินลดาพยายามชะโงกดู คุณจดอะไรคะ ไม่เกี่ยวกับคุณ เกี่ยวแน่ๆค่ะ เมื่อกี้เรายังพูดเรื่องดอกไม้ของรินอยู่ ฉันจดคอนเซปต์ดอกไม้ คอนเซปต์อะไรคะ ที่พระดาปิดแฟ้มช้า ความสดใสที่ไม่บังคับให้ใครต้องสดใสตาม ๆ รินลดานิ่งไป คราวนี้เธอไม่แซว ไม่ยิ้มกว้าง ไม่รีบแปลคำพูดของทิพดาให้กลายเป็นเรื่องตลก เธอแค่สบตาผู้หญิงตรงหน้าอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดเบา คุณทิพย์อ่านคนเก่งจริงๆด้วย ๆ ทิพดาหลบตาก่อน ไม่ชัดเจน ไม่มาก แต่หลบจริง ฉันบอกแล้ว รินลดายิ้มอ่อน ว่า บรรยากาศเงียบลง แต่เป็นความเงียบที่แปลกสำหรับทิพรันดา ไม่ใช่ความเงียบที่เธอใช้ควบคุมห้อง ไม่ใช่ความเงียบที่ทำให้คนอื่นเกรงใจ มันเป็นความเงียบที่มีใครอีกคนนั่งอยู่ด้วย โดยไม่พยายามเติมคำพูดเข้าไปทุกช่องว่าง รินลดาดื่มชาคาโมไมล์ช้าๆ ทิพดาจิบมัทฉะร้อน และพบว่ามันยังอร่อยอยู่ ใช้ได้ ใช้ได้มาก เวลาผ่านไปเร็วเกินไป บ่าย 3:25 ครบ 25 นาทีพอดี ที่พระดามองนาฬิกา รินลดามองตาม หมดเวลาแล้วค่ะ ใช่ งั้นรินควรกลับใช่ไหมคะ ตามกำหนดหรือใช่ รินลดาพยักหน้า ค่ะ ตามกำหนด เธอเริ่มหยิบถุงผ้าขึ้นมาสะพาย ที่พระดามองการเคลื่อนไหวของเธอ มองที่มือของเธอ ที่กำลังเก็บแฟ้มอย่างไม่ได้รีบ มองแก้วชา ที่เหลือเพียงครึ่ง มองรอยยิ้มเล็กๆ ที่ยังอยู่ตรงมุมปาก แล้วพูดขึ้นอย่างสงบที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าพิจารณาจากประเด็นที่ยังคุยไม่จบ รินลดาเงยหน้า ดวงตาเป็นประกายทันที เราอาจต้องนัดกันอีกครั้ง รินลดา ค่อยๆยิ้ม กาแฟทางธุรกิจครั้งที่ 2เหรอคะ ประชุมต่อเนื่อง หัวข้อเดิม ภาพลักษณ์ดอกไม้ของโรงแรมค่ะ รินลดาพยักหน้าช้า หัวข้อดอกไม้นี่กว้างจริงๆนะคะ คุยได้หลายครั้งเลย ๆ ที่พระดามองเธอ ถ้าคุณสะดวก สะดวกค่ะ คำตอบเร็วเกินไป เร็วพอทำให้ทั้งสองคนเงียบพร้อมกัน รินลดาหัวเราะเบาๆ แก้เก้ หมายถึง ถ้าเป็นเรื่องงาน รินสะดวกค่ะ ค่ะ เรื่องงาน และถ้าคุณอยากลองเครื่องดื่มที่ไม่ใช่กาแฟดำอีก รินพอจะมีเวลาให้ความช่วยเหลือ
ด้านมนุษยธรรม ฉันไม่ได้ต้องการการช่วยเหลือด้านเครื่องดื่ม วันนี้คุณดื่มมัทฉะร้อนไปครึ่งแก้วแล้วค่ะ ทิพดาก้มมองแก้ว จริง เธอดื่มไปครึ่งแก้วหน้าหงุดหงิด เพราะมันอยู่ตรงหน้า ค่ะ และมันไม่ได้เดินเข้าปากคุณเอง ทิพรันดาเงยหน้าขึ้น รินลดายิ้มอย่างผู้ชนะ คุณลิลดา ค่ะ ไม่พูดแล้วค่ะ แต่เธอยังยิ้ม คุณทิพย์คะ ถ้าคุณอยากนอนหลับสบาย เย็นนี้ลองดื่มชาคาโมไมล์ดูนะคะ ฉันจะพิจารณา ค่ะ ทิพรดาปิดแฟ้ม วันมะรืนบ่าย 3 รินลดาชะงัก ไม่ใช่พรุ่งนี้เหรอคะ พรุ่งนี้ฉันมีประชุมทั้งวัน อ๋อค่ะ แต่ถ้าคุณมาส่งดอกไม้ให้เพนท์เฮาส์ของเชอกับตาตา รินลดาหยุดชะงัก ทิพดารู้ตัวทันทีว่าพูดประโยคที่ไม่จำเป็นออกไป เธอจึงรีบต่อ ให้แจ้งฝ่ายบริการล่วงหน้า รินลดามองเธอ ยิ้มช้ามาก ค่ะ แจ้งฝ่ายบริการล่วงหน้า เพื่อมาตรฐานโรงแรม ค่ะ เพื่อมาตรฐานโรงแรม และความเป็นส่วนตัวของแขก ค่ะ แขกที่เป็นหลานของคุณทิพย์ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าปรินจะผ่านล็อบบี้หรือเปล่าเลย ทิพดานิ่ง คุณคิดมากเกินไป ค่ะปรินชอบตีความในทางที่ทำให้ชีวิตสดใสขึ้นค่ะ คุณควรลดนิสัยนี้บ้าง ไม่ได้ค่ะ ถ้าลดมากเกินไป ชีวิตจะจืด ทิพดาเกือบยิ้ม คราวนี้เธอรู้ตัวก่อน จึงยกแก้วมัทฉะร้อนขึ้นจิบเพื่อบังมุมปาก รินลดาเห็น แต่ไม่ทัก บางทีการไม่ทักก็เป็นวิธีใจดีของเธอ รินลดาลุกขึ้น รินกลับแล้วนะคะ ทิพดาลุกตามอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันจะเดินไปส่ง รินลดาหันมามองทันที ทิพดาแก้เสียงเรียบ เพราะฉันต้องตรวจล็อบบี้ ค่ะ ตรวจล็อบบี้ และดูเจกันคาโมไมล์ค่ะ ดูเจกัน รวมถึงทางเดินหน้าโรงแรม ค่ะ ทางเดินที่รองเท้าส้นสูงของคุณเคยเสียสละชีวิต ทิพดาหยุดเดิน รินลดายิ้มสดใส ขอโทษค่ะ ประโยคนั้นมันหลุดมาเอง คุณควบคุมประโยคของตัวเองได้น้อยมาก แต่คุณควบคุมทุกอย่างเยอะแล้วค่ะ เราเฉลี่ยกันพอดี ทิพดาไม่ตอบ แต่เดินต่อ ทั้งคู่เดินเคียงกันผ่านเล้าไปยังล็อบบี้ พนักงานที่เห็นภาพนั้นต่างพยายามมองอย่างสุภาพที่สุด ทั้งที่ความอยากรู้อยากเห็นล้นออกมาจากสายตาอย่างชัดเจน คุณทิพดาเดินมาส่งเจ้าของร้านดอกไม้ ไม่สิ ตรวจล็อบบี้ คุณทิพดาดื่มมัทฉะร้อน ไม่สิ ทดสอบเครื่องดื่ม คุณทิพดานัดอีกครั้ง ไม่สิ ประชุมต่อเนื่อง ทุกอย่างมีคำอธิบายอย่างเป็นทางการ และทุกคำอธิบายดูไม่น่าเชื่อเลยสักนิด เมื่อถึงประตูหมุนหน้าโรงแรม รินลดาหยุด ขอบคุณสำหรับชาคาโมไมล์นะคะ โรงแรมเป็นผู้ให้บริการ และขอบคุณที่ยอมให้รินสั่งมัทฉะร้อนให้ค่ะ ฉันยอมเพราะไม่อยากเสียเวลาถกเถียง ค่ะ แต่คราวหน้ารินจะเลือกเมนูให้อีก ฉันยังไม่ได้ตกลง แต่คุณนัดคราวหน้าแล้ว ทีพดามองเธอ คุณเป็นคนจับช่องว่างเก่ง รินจัดดอกไม้ค่ะ ช่องว่างสำคัญมาก คำตอบนั้นทำให้ทิพดาเงียบ รินลดามักพูดอะไรแบบนี้เสมอ เหมือนเล่น แต่ไม่เล่น เหมือนเบา แต่ไม่เบา รินลดายกมือโบกเบา แล้วเจอกันค่ะคุณทิพย์ ๆ ทิพราพยักหน้า ค่ะ คุณรินลดา รินลดาเดินออกไปทางประตูหมุน แต่ก่อนจะพ้นออกไป เธอหันกลับมาอีกครั้ง อ๋อ คุณทิพย์คะ อะไรคะ มัทฉะร้อนวันนี้ คุณดื่มไปครึ่งแก้ว ฉันรู้ คราวหน้า รินจะทำให้คุณดื่มหมดแก้วค่ะ ทิพดานิ่ง รินลดายิ้มตาหยี ถือเป็นเป้าหมายทางธุรกิจนะคะ แล้วเธอก็เดินออกจากโรงแรมไป ประตูหมุนค่อยๆ พาเธอออกสู่แสงบ่ายด้านนอก ที่พระดายืนอยู่ตรงนั้น ครู่หนึ่ง มองตามผู้หญิงที่เดินไป พร้อมถุงผ้าสีเขียวอ่อน ผมสีน้ำตาลเข้มไหวเบาๆกับแสงแดด รอยยิ้มของเธอยังเหมือนคาโมไมล์กลางล็อบบี้ ไม่รู้ที่สุด ไม่เด่นที่สุด แต่ทำให้พื้นที่รอบตัวอุ่นขึ้นอย่างปฏิเสธไม่ได้ คุณทิพย์ระดาคะ เสียงเลขาดังขึ้นด้านหลัง ทิพดาหันกลับมา สีหน้าเรียบเหมือนเดิมทันที อะไร เลขา ถือแท็บเล็ตไว้แนบอก จะให้ดิฉันลงนัดวันมะรืนบ่าย 3 หัวข้อเดิมใช่ไหมคะ ใช่ ระยะเวลาเท่าเดิมไหมคะ ทิพดานิ่งไป ในหัว เธอมีเหตุผลหลายข้อสำหรับการเพิ่มเวลา หัวข้อยังไม่จบ ต้องหารือเรื่องพื้นที่ส่วนกลาง ต้องหารือเรื่องห้องสวีท
ต้องหารือเรื่องเพนเฮาส์ต้องหารือเรื่องเครื่องดื่มที่เหมาะสมกับเราต้องหารือเรื่องมัชร้อนคราวหน้าเธอหลุบตาลงเล็กน้อย 30 นาที เลขาก้มหน้าจดอย่างรวดเร็ว ค่ะ 30 นาที เพราะหัวข้อเยอะขึ้น ค่ะ ไม่ใช่เหตุผลอื่น ค่ะ ทิพดามองเลขา คุณยิ้มอะไร ไม่ได้ยิ้มค่ะ เห็นอยู่ เลขารีบเก็บสีหน้า ขอโทษค่ะ ทิพดาเดินกลับเข้าไปในล็อบบี้ผ่านแจกันคาโมไมล์กลางโถงเธอหยุดเล็กน้อยก้มมองดอกไม้ดอกเล็กๆสีขาวเหลืองตรงหน้าจากนั้นพูดเสียงเรียบกับพนักงานที่ยืนอยู่ใกล้ๆ เจกันนี้ดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยน ค่ะคุณทิพระดา เธอเดินต่อไปยังลิฟต์ผู้บริหารก่อนประตูลิฟต์ปิดเธอมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกผู้หญิงวัย48ในสูทสีเบจยังดูสง่างามเหมือนเดิมนิ่งเหมือนเดิมมีฟอร์มเหมือนเดิมแต่ในมือข้างหนึ่งเธอถือแฟ้มที่มีคำว่าคาโมไมล์ถูกขีดเส้นใต้ถึง3 ครั้งและในใจมีเสียงของรินลดาลอยขึ้นมาอย่างน่ารำคาญ คราวหน้า รินจะทำให้คุณดื่มหมดแก้วค่ะ ทิพดาหลุบตาลงมุมปากขยับขึ้นนิดนึงนิดเดียวแล้วเธอก็พูดกับตัวเองอย่างเป็นทางการที่สุดว่า เป้าหมายทางธุรกิจไร้สาระ ประตูลิฟต์ปิดลงแต่รอยยิ้มนั้นยังไม่หายไปทันที เธอเหมือนรองเท้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ และถ้าใครดูอยู่ตอนกลางคืน ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีค่ะ Have a good day and have a good dream ค่ะ ไม่เข้ากับทางไม่เข้ากับโลกที่ฉันคุ้นใจ แต่พอได้ใส่ กลับนุ่มเหลือเกินเบาสบายจนไม่อยากทอดไปไหน เธออาจไม่เข้ากับชีวิตฉันเท่าไร แต่กลับพอดีกับหัวใจ